วัสดีค่ะพบกันในวันสำคัญของไทยอีก1วันนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันพืชมงคลซึ่งเป็นวันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในภาษาอังกฤษคือ Royal Plowing Ceremony Day Royal Plowing Ceremony Day หรือว่า Royal Plowing Day คำว่า plowing ceremony แปลว่าพิธีแรกนาขวัญซึ่งคำว่าแรกนาก็คือพิธีเริ่มไถนาหรือว่าเริ่มการเพาะปลูกพิธีแรกนาหรือว่าพิธีแรกนาขวัญเป็น1ใน2พิธีสำคัญในวันพืชมงคลซึ่งประกอบไปด้วยนะคะพิธีพืชมงคลซึ่งเป็นพิธีในศาสนาพุทธค่ะแล้วพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญซึ่งเป็นพิธีพราหมณ์นะคะมาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันนะคะพระโคภาษาอังกฤษก็คือ sacred oxen sacred oxen ซึ่งคำว่า sacred ก็จะหมายถึงศักดิ์สิทธิ์นะคะ In the ceremony, 2 sacred oxen are hitched to a wooden plow ในพระราชพิธีพระโค1คู่ค่ะถูกผูกกับคันไถไม้ค่ะ hitched คำนี้หมายถึงการผูกนะคะแต่ถ้าไปเจอในรูปแบบ to get hitched ความหมายนี่จะเปลี่ยนไปเลยนะคะเป็นการแต่งงานกันค่ะ to get hitched ก็แปลว่าเป็นการแต่งงานกันซึ่งก็จะเหมือนกันนะคะกับการผูกปมผูกความสัมพันธ์ที่จะลงหลักปักฐานล่ะค่ะเกร็ดความรู้อาเซียนประจำวันนะคะเราจะมาดูเรื่องของอาหารยอดนิยมของประเทศกัมพูชาแกงอะมอกนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายห่อหมกของไทยเราเนี่ยแหละค่ะโดยนะคะเขาจะนำเนื้อปลาสดๆเนี่ยผสมพริกเครื่องแกงแล้วกะทินะคะแล้วก็นำไปนึ่งซึ่งนอกจากจะใช้เนื้อปลาแล้วเนี่ยอาจจะเลือกใช้เป็นเนื้อไก่แทนก็ได้เหมือนกันนะคะจะมี fish amok มี chicken amok และสาเหตุที่คนกัมพูชานิยมรับประทานปลานะคะก็เนื่องจากว่าสภาพภูมิประเทศของกัมพูชาเนี่ยมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ทำให้ปลาเนี่ยเป็นอาหารที่หารับประทานได้แบบง่ายเลยค่ะอร่อยมากด้วยชอบมากๆamokวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณ True Visions Group CT Bright Holdings ไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะสนับสนุนโดย Food Fit for Fire